มันไม่น่ากลัวเลยน้องมันเบาๆมากถ้าน้องกลัวน้องก็แบบร้องดังๆลูกมันจะได้รู้สึกระบายนั่นไงนั่นไงน้องเด้อไม่มีรุดเอาน้องกอดพี่อ้อยจับพี่อ้อยแน่นๆไว้เอาน้องดื้อต้นดาวมันเนี่ยดีนะที่รอดตายมาได้มาเลยดีนะที่รอดตายมาได้เหรอน้องไหวไหมลูกไม่ไหวแล้วพี่อ้อยไม่เอาอีกรอบนะไม่เอาอีกรอบไม่เอาอีกรอบกลัวรอดไม่เป็นดีนะที่รอดตายมาได้เมื่อกี้เสียมากเลยนี่หัวโดนตูดเดี๋ยวตะเกินกลับบ้านอย่าไปไวขาสั่นเลยเหรอไม่ อย่าไปไวอย่าเบี้ยวแล้วจังเลย ไหนกอด